ในป่าที่มีต้นไม้สูงใหญ่แจ็คคือเจ้านกน้อยที่ใฝ่ฝันจะบินสูงขึ้นไปในฟ้าเขามองดูนกอื่นบินผ่านไปมายิ้มแย้มระบายความหวังในใจเสียงของเขาเปล่งออกมาว่าวันนี้ฉันจะบินให้สูงไม่หวั่นแม้ใจสงสัยแจ็คเริ่มต้นการฝึกบินพร้อมกับเพื่อนๆเขาได้ยินเสียงหัวเราะและคำแนะนำที่เต็มไปด้วยกำลังใจเพื่อนๆเตือนว่าอย่าหยุดเชื่อในตัวเองต้องลองให้ถึงแม้จะพลาดไปสักครั้งแรกที่แจ็คพยายามบินเขาเกือบจะตกลงมาที่กองใบไม้แต่เขาไม่ยอมแพ้ยังคงถามคำแนะนำจากเพื่อนๆที่อยู่เคียงข้างเขารู้ว่าความพยายามต้องมีแม้จะล้มพลาดแจ็คคิดออกแล้วว่าเขาต้องค่อยๆขยับปีกให้เป็นจังหวะเขารวบรวมความกล้าและเริ่มบินอีกครั้งพร้อมกับเสียงเพลงจากใจที่ดังขึ้นจะบินไปให้ไกลเส้นสวรรค์ในที่สุดแจ็คก็สามารถบินได้สูงสุดตามที่ใจฝันเขารู้สึกตื่นเต้นและร้องเพลงไปตามลมความฝันของฉันคือการบินไปให้ไกลฉันทำได้แล้วอัญญประกาศเดี่ยวระหว่างการบินแจ็คได้พบกับนกหลายชนิดทั้งกันและกันเขาเล่าเรื่องราวการฝึกบินให้เพื่อนๆฟังเพื่อนๆก็มีแรงบันดาลใจที่จะตามไปด้วยการฝันไม่ใช่เรื่องเล็กแจ็คได้รู้ว่าความฝันไม่ได้อยู่เพียงตัวเราแต่ต้องมีการช่วยเหลือกันเมื่อทุกคนรวมพลังฝันไปด้วยกันแค่ต่างใจคนละทิศทางยิ่งทำให้ฝันยิ่งใหญ่อัญญประกาศเดี่ยวพวกเขาบินไปถึงป่าที่สวยงามแจ็คเห็นดอกไม้หลากสีและน้ำตกใสไหลเย็นเขายิ้มและคิดว่าการเดินทางคือความสนุกไม่ใช่แค่การถึงจุดหมายทุกคนร่วมกันเล่นสนุกที่นั่นพวกเขาเต้นรำและร้องเพลงความฝันเราพาไปไกลสนุกไปด้วยกันยิ่งดีแจ็ครู้สึกมีความสุขที่สุดที่ได้รู้จักเพื่อนใหม่สุดท้ายแจ็คกลับมาที่บ้านเขาเล่าเรื่องราวการผจญภัยให้ทุกคนฟังทุกคนยิ้มและเข้าร่วมฟังว่าความฝันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในใจอย่าหยุดที่จะทำให้มันเกิดจริงแจ็คได้เรียนรู้ว่าการที่เราได้ลองทำสิ่งใหม่ๆทำให้ชีวิตมีความหมายมากขึ้นและทุกคนในป่าก็ได้กำลังใจในการฝันยิ่งฝันยิ่งมีความหมายยิ่งบินไปให้ถึงจุดหมายและนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ความฝันเป็นสิ่งสำคัญอย่ากลัวที่จะบินไปให้ถึง